สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงเจริญก้าวชาแนลอีกแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ